ปราสาทเบียงเตียนหรือเบงเมียเลียหรือเรียกในภาษาเขมรว่าปราสาทบึงเมียลาเป็นหนึ่งในปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่และลึกลับที่สุดของอาณาจักรเขมรโบราณตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองพระนครหรืออังกอร์ในจังหวัดเสียมราชประเทศกัมพูชาโดดเด่นด้วยสภาพที่ยังคงอยู่ในป่าและยังไม่ได้รับการบูรณะอย่างเต็มที่จึงให้บรรยากาศขลังและสมบูรณ์แบบสำหรับการศึกษาโบราณสถานในบริบทธรรมชาติประวัติปราสาทเบียงเตียนหรือเบงเมียเลียยุคสมัยที่สร้างผู้สร้างและผู้มีอำนาจในยุคนั้นจุดประสงค์ในการสร้างทำเลที่ตั้งและภูมิประเทศลักษณะทางสถาปัตยกรรมความสำคัญทางประวัติศาสตร์สถานะในปัจจุบันการเข้าถึงยุคสมัยที่สร้างกษัตริย์ผู้ครองราชย์พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองหรือสุริยะวรมันที่สองผู้สร้างปราสาทนครวัดและเป็นหนึ่งในกษัตริย์ผู้ยุ่งใหญ่แห่งอาณาจักรเขมรศิลปะและสถาปัตยกรรมอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างศิลปะบาปบวนตอนปลายและศิลปะนครวัดตอนต้นโดยมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมหลายประการที่คล้ายคลึงกับนครวัดหรือแองกอร์วัดเช่นแผนผังสี่เหลี่ยมล้อมรอบด้วยคูน้ำโครงสร้างซุ้มประตูทั้ง4ทิศใช้หินทรายสีดำเข้มแกะสลักลวดลายเทพเจ้าในศาสนาฮินดูโดยเฉพาะพระวิษณุหรือวิษณุบริบททางประวัติศาสตร์เป็นช่วงเวลาที่อาณาจักรเขมรกำลังมีอำนาจรุ่งเรืองสูงสุดมีการสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่ทั่วราชอาณาจักรพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองกษัตริย์ผู้สร้างนครวัดและขยายอาณาจักรเขมรสู่จุดสูงสุดแห่งอารยธรรมพระนามและช่วงรัชกาลพระนามคือสุริยะวรมันที่สองรัชกาลราพุทธศตวรรษที่17ประมาณพ.ศ. 1650 ถึง 1693 หรือค.ศ. 1113 ถึง 1150 พระองค์ปกครองในช่วงที่อาณาจักรเขมรกำลังมีอำนาจทางการเมืองและวัฒนธรรมสูงสุด 2. การขึ้นครองราชย์และสงครามภายในพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองทรงขึ้นครองราชย์หลังจากปราบคู่แข่งหลายฝ่ายมีการรวมอำนาจอย่างเด็ดขาดเพื่อจัดระเบียบราชสำนักและขยายอำนาจส่วนกลางปราบหัวเมืองทางใต้และตะวันออกรวมถึงมีการส่งกองทัพไปถึงอาณาจักรจามผลงานที่ยิ่งใหญ่คือปราสาทนครวัดทรงเป็นผู้สร้างปราสาทนครวัดซึ่งถือเป็นศูนย์รวมทางศาสนาศิลปะและรัฐพิธีของอาณาจักรเขมรนครวัดอุทิศแด่พระวิษณุหรือไวยสนพมัชซึ่งสะท้อนความเชื่อแบบไวยสนพภาวิซึมเป็นครั้งแรกที่ศูนย์กลางทางศาสนาเปลี่ยนจากศิวะเป็นวิษณุอย่างเด่นชัดนครวัดยังมีภาพสลักเล่าเรื่องมหากาพย์รามายณะและมหาภารตะที่วิจิตรบรรจงการต่างประเทศและการทูตพระองค์ส่งราชทูตไปยังราชวงศ์ส่งของจีนหลายครั้งบันทึกในจารึกจีนเสริมสร้างภาพลักษณ์ของกษัตริย์เขมรว่าเป็นจักรพรรดิแห่งอุษาคเนย์ศาสนาและพิธีกรรมนับถือศาสนาฮินดูนิกายไวยสนพมัดอย่างเคร่งครัดทรงใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการรวมอำนาจและความชอบธรรมในการปกครองสร้างศาสนสถานหลายแห่งนอกจากนครวัดเช่นเบียงเตียนที่อาจเป็นแบบจำลองก่อนสร้างนครวัดจริงศิลปะและสถาปัตยกรรมศิลปกรรมในรัชสมัยของพระองค์เรียกว่าศิลปะนครวัดหรืออังกอร์วัดสไตล์มีลักษณะเด่นเสาและหน้าบันประดับลวดลายอย่างวิจิตรการสลักภาพนูนต่ำอย่างมีมิติและสมจริงการจัดวางแผนผังปราสาทอย่างสมมาตรการสิ้นพระชนม์และปริศนาไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ด้วยสาเหตุใดบางหลักฐานทางจารึก
ระบุว่าอาจสิ้นพระชนม์ในสงครามกับอาณาจักรจาม ร่างของพระองค์อาจไม่ได้ถูกฝังที่นครวัดซึ่งเป็นเรื่องน่าสงสัยเพราะนครวัดมักถูกมองว่าเป็นสุสานกษัตริย์มรดกและความสำคัญทางประวัติศาสตร์พระองค์เป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรเขมรทรงวางรากฐานของความยิ่งใหญ่ด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมที่ยังคงยืนยงมาถึงปัจจุบันผลงานของพระองค์กลายเป็นแรงบันดาลใจของกษัตริย์รุ่นหลังเช่นชัยวรมันที่ 7ผู้สร้างและผู้มีอำนาจในยุคพระเจ้าสุริยวรมันที่สองพระเจ้าสุริยวรมันที่สองสุริยวรมันเดอะเซคันด์ผู้ทรงอำนาจสูงสุดครองราชย์ราวคศ 1113 ถึง 1150 พุทธศตวรรษที่ 17 บทบาทสำคัญคือเป็นผู้สั่งสร้างนครวัดอันเป็นมหาเทวาลัยในศาสนาฮินดูไวยสนพนิกายส่งเสริมการขยายอำนาจทั้งภายในคือกัมพูชา อีสาน ลาว และภายนอกเช่นการยกทัพไปชวาใช้สถาปัตยกรรมเป็นเครื่องมือแสดงความชอบธรรมและอำนาจทางศาสนา ราชสำนักและเจ้าขุนมูลนายมีบทบาทในการสนับสนุนการสร้างปราสาทตามเมืองบริวารเช่นปราสาทเบียงเตียนมักจะได้รับพระราชทานที่ดินและอำนาจปกครองท้องถิ่นซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนให้สร้างศาสนสถานเฉพาะถิ่นเพื่อถวายความจงรักภักดีนักบวชและพราหมณ์ในศาสนาฮินดูเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมณเทวสถานเช่นห้องกลางของปราสาทหรือปรางประธานมีหน้าที่ดูแลศาสนสถานกำกับการอัญเชิญเทวรูปเช่นพระวิษณุมักสืบทอดอำนาจและอิทธิพลในชุมชนผ่านความรู้และบทบาทศักดิ์สิทธิ์ช่างฝีมือและสถาปนิกวิศวกรมะเป็นผู้วางแผนและดำเนินการก่อสร้างปราสาทหินศิลปินแกะสลักกำแพงและทับหลังซึ่งบางส่วนลงชื่อไว้ในจารึกเช่นจารึกจากปราสาทต่างๆที่กล่าวถึงชื่อช่างรูปแบบศิลปกรรมยุคนี้เรียกว่าศิลปะแบบนครวัดหรือแองกอร์วัดสไตล์ซึ่งเน้นความสมมาตรแกะรายละเอียดสูงและมีภาพเทวตาหรือเดวตาจำนวนมากผู้มีอำนาจในท้องถิ่นหรือเมืองบริวารเป็นผู้นำการก่อสร้างปราสาทตามแนวชายแดนเช่นอีสานตอนใต้ของไทยสุรินทร์ศรีสะเกษปราสาทเหล่านี้แสดงถึงความสัมพันธ์กับราชสำนักหลวงในพระนครมีการบันทึกไว้ในจารึกหลายแห่งว่าผู้ปกครองท้องถิ่นสร้างปราสาทถวายกษัตริย์หรือเทพเจ้าแรงงานและไพร่พลเป็นกลุ่มคนที่ถูกเกณฑ์แรงงานเพื่อก่อสร้างปราสาทซึ่งกินเวลาหลายปีประกอบด้วยคนจากหลายเผ่าพันธุ์เช่นกัมพูชาลาวมอญเขมรอีสานปรากฏเป็นภาพจำลองในจิตรกรรมฝาผนังหรือภาพแกะหินเช่นฉากชักท่อนไม้ในนครวัดจุดประสงค์ในการสร้างปราสาทเบียงเตียนเบงเมียเลียเทมเพล 1. จุดประสงค์ทางศาสนาอุทิศแด่พระวิษณุตามคติลัทธิไวยสนพนิกายซึ่งรุ่งเรืองในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองปราสาทมีโครงสร้างที่แสดงถึงจักรวาลในคติศาสนาฮินดูเช่นมณฑปตรงกลางแทนเขาพระสุเมรุรายล้อมด้วยระเบียงคดและคูน้ำเหมือนทะเลน้ำนมใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าและการอัญเชิญเทวรูปจุดประสงค์ทางการเมืองและราชอำนาจเป็นศูนย์กลางแสดงพระราชอำนาจของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองต่อพื้นที่นอกนครวัดอาจเป็นฐานสำคัญในเส้นทางคมนาคมระหว่างเมืองหลวงคือนครธมหรือนครวัดกับหัวเมืองชายแดนทางตะวันออกเสริมความชอบธรรมของพระองค์ว่าเป็นจักรพรรดิผู้เชื่อมโยงโลกมนุษย์กับโลกเทพเจ้าจุดประสงค์ด้านสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมเป็นแบบแผนหรือร่างต้นที่อาจถูกใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างนครวัดมีระบบคูน้ำระเบียงคดรูปแบบศิลาแรงและทราย
ซึ่งแสดงถึงนวัตกรรมด้านการก่อสร้าง ใช้เป็นสถานที่ฝึกฝนช่างฝีมือ ช่างแกะสลัก และพราหมณ์ในยุคของพระองค์ จุดประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ภูมิศาสตร์ ตำแหน่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงของนครหลวง อาจใช้ควบคุมเส้นทางสินค้าหรือการเดินทัพ เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายปราสาทที่แผ่ขยายออกไปในหลายทิศทาง อาจมีความสัมพันธ์กับเทวสถานอื่นในภูมิภาค เช่น ปราสาทโคกเบิง ปราสาทพระวิหาร สรุป การสร้างปราสาทเบงเมียเลียไม่ได้มีเพียงจุดประสงค์เดียว หากแต่สะท้อนอำนาจของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในด้านศาสนา การเมือง วัฒนธรรม และภูมิศาสตร์ พระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 ทรงใช้ศิลปะและสถาปัตยกรรม เป็นเครื่องมือสร้างความศรัทธา ความกลมเกลียว และภาพ ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ปราสาทเบียงเตียนตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงของนครวัดราว 40 กิโลเมตร ในปัจจุบันอยู่ในจังหวัดเสียมราช ประเทศกัมพูชา ล้อมราบด้วยป่าทึบและทางน้ำธรรมชาติ ซึ่งในอดีตน่าจะมีระบบคูน้ำและคันดินขนาดใหญ่ คาดว่ามีถนนหรือเส้นทางเชื่อมต่อกับโครงข่ายทางหลวงโบราณ ไปสู่นครหลวงและศูนย์กลางอื่นๆ ของจักรวรรดิเขมร ลักษณะภูมิประเทศ ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มใกล้เชิงเขา มีแหล่งน้ำธรรมชาติรายรอบ พื้นที่นี้มีดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการสร้างชุมชนเกษตรกรรม และรองรับแรงงานขนาดใหญ่ในการก่อสร้าง การเลือกพื้นที่ที่เงียบสงบและห่างไกล สะท้อนจุดประสงค์ด้านจิตวิญญาณ และความเป็นศูนย์กลางศักดิ์สิทธิ์ ความหมายเชิงสัญลักษณ์ของทำเล การเลือกสร้างในพื้นที่ห่างไกล สะท้อนแนวคิดทางศาสนาว่าเป็นเทวสถานกลางพงไพรหรือจักรวาลจำลองในป่า มีทฤษฎีว่าเบียงเตียนอาจเป็นการทดลองออกแบบ หรือวิหารจำลองก่อนสร้างนครวัด ด้วยแผนผังที่คล้ายกัน บทบาทในระบบผังเมืองโบราณ อาจเป็นศูนย์กลางศาสนา หรือพิธีกรรมของภูมิภาคด้านตะวันออกของอาณาจักรในยุคนั้น มีคูน้ำและเขตกำแพงกว้างใหญ่ สะท้อนบทบาทมากกว่าศาสนสถานทั่วไป เช่น ใช้รองรับประชาชนที่เดินทางมาทำพิธีหรือแสวงบุญ ลักษณะทางสถาปัตยกรรมของปราสาทเบียงเมเลีย รูปแบบศิลปะสร้างในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 ต้นคริสตศตวรรษที่ 12 ใช้ศิลปะเขมรแบบนครวัด หรืออังควัดสไตล์ ซึ่งเน้นความยิ่งใหญ่ สมมาตรและรายละเอียดซับซ้อน มีการผสมผสานบางส่วนกับศิลปะก่อนนครวัด เช่นการใช้ช่องแสงแนวตั้งแบบเก่า ผังปราสาทเป็นผังจตุรมุข โดยมีทางเข้าออกจากทั้ง 4 ทิศ มีระเบียงคดล้อมรอบคล้ายกับวิหารขนาดใหญ่ ตรงกลางเป็นห้องศูนย์กลางศักดิ์สิทธิ์หรือปรังประธาน ซึ่งเชื่อว่าเคยประดิษฐานเทวรูปสำคัญ วัสดุก่อสร้างใช้หินทรายหรือแซนสโตนเป็นวัสดุหลัก มีการใช้เทคนิคการก่อสร้างแบบประกบหินโดยไม่ใช้ปูน ปัจจุบันหลายส่วนพังทลายลงเนื่องจากรากไม้และการทรุดตัวของโครงสร้าง ประติมากรรมและทับหลัง แกะสลักลวดลายเทพ พราหมณ์และพุทธรูปอย่างวิจิตร ทับหลังที่มีชื่อเสียงเช่น ภาพพระวิษณุเหยียบพญานาค กวนเกษียณสมุทร และนางอับสรที่งดงาม การแกะสลักละเอียดคล้ายนครวัด แต่มีความเรียบง่ายกว่าเล็กน้อย จุดเด่นด้านภูมิสถาปัตย์ตั้งอยู่กลางป่า มีสระน้ำขนาดใหญ่ล้อมรอบ มีระบบระบายน้ำและทางเดินหินที่เชื่อมต่อกับวิหารด้านใน ตำแหน่งของปราสาทสอดคล้องกับหลักจักรวาลเขาพระสุเมรุ ซึ่งนิยมในลัทธิพราหมณ์ ความเชื่อทางศาสนา แม้สร้างในยุคที่พุทธศาสนาเริ่มมีอิทธิพล แต่ยังคงอุทิศให้กับศาสนาฮินดู ไวยสนพนิกาย หลักฐานจากทับหลังและเทวฐานภายในบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์ในการบูชาเทพเจ้า เช่น พระวิษณุและพระศิวะ
ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของปราสาทเบียงเตียน ศูนย์กลางศาสนาและพิธีกรรมในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 ปราสาทเบียงเตียนสร้างขึ้นในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 12 เพื่อเป็นศาสนสถานหลักที่อุทิศแก่พระวิษณุตามคติไวยสนพนิกาย เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญที่สะท้อนความเชื่อและวัฒนธรรมของอาณาจักรเขมรในยุคทอง สะท้อนศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบนครวัด เป็นตัวอย่างสำคัญของศิลปะและสถาปัตยกรรมเขมรยุคนครวัดที่แสดงถึงความวิจิตรและความยิ่งใหญ่ มีรูปแบบและองค์ประกอบหลายอย่างที่ถูกนำไปพัฒนาและต่อยอดในนครวัดซึ่งสร้างในเวลาต่อมาบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองและขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและแรงงาน การก่อสร้างขนาดใหญ่และการแกะสลักละเอียดบ่งชี้ถึงระบบการจัดการแรงงานที่มีประสิทธิภาพและเทคนิคการก่อสร้างที่ก้าวหน้าของอาณาจักรเขมรแสดงถึงความมั่นคงและอำนาจทางการเมืองของพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 ในการรวมอาณาจักรและขยายอำนาจจุดยุทธศาสตร์และเส้นทางคมนาคมตั้งอยู่ในพื้นที่เชื่อมโยงเส้นทางระหว่างนครหลวงและเมืองบริวารด้านตะวันออกช่วยควบคุมและปกป้องเส้นทางการค้าและการทัพเป็นฐานที่มั่นและศูนย์กลางของกลุ่มปราสาทในพื้นที่นี้ความสำคัญในฐานะแหล่งโบราณคดีและการอนุรักษ์ปัจจุบันเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์และศิลปกรรมเขมรโบราณที่มีคุณค่ามีความสำคัญในการอนุรักษ์และฟื้นฟูมรดกวัฒนธรรมของภูมิภาคดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักวิชาการจากทั่วโลกสร้างความรู้และตระหนักในประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรสถานะในปัจจุบันเป็นโบราณสถานยังไม่ได้รับการบูรณะทั้งหมดเพื่อรักษาสภาพเดิมตามธรรมชาติเปิดให้เข้าชมอย่างจำกัดในบางส่วนเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นจุดหมายสำคัญของนักโบราณคดีและผู้สนใจประวัติศาสตร์เขมรโบราณได้รับความนิยมมากขึ้นหลังเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เช่น Two Brothers 2004ในปัจจุบันการเข้าถึงปราสาทเบียงเตียนทำได้สะดวกมากขึ้นโดยมีถนนลูกรังและเส้นทางผ่านหมู่บ้านชนบทจากเมืองเสียมราชนักท่องเที่ยวมักเดินทางด้วยรถตุ๊กๆหรือรถ4 ล้อเพื่อเข้าสู่เขตป่ารกร้างที่โอบล้อมปราสาทไว้ทางเข้าสร้างสะพานไม้เพื่อความปลอดภัยในการข้ามซากอิฐปรักหักพังและคลองโบราณการเดินชมภายในต้องใช้ความระมัดระวังเนื่องจากยังคงมีโครงสร้างพังทลายและต้นไม้ใหญ่ขึ้นแทรกกลางวิหาร